ในปี 2011 นะฮะทุกคนเมื่อประมาณสัก 11 ปีมาแล้วเนี่ย Minor International จับมือกับเครือโรงแรม Starwood Hotel and Resort นะครับเปิดตัวแบรนด์โรงแรมสุดหรูใจกลางกรุงเทพขึ้นมาแห่งหนึ่งนะครับซึ่งที่นี่ณวันนั้นเนี่ยเป็นที่ฮือฮามากๆของวงการอสังหาแล้วก็วงการโรงแรมในประเทศไทยแห่งนั้นก็คือ The St. Regis Bangkok ที่ผมยืนอยู่นี้นี่เองนะครับแบรนด์โรงแรม St. Regis เนี่ยเป็นโรงแรมที่ถือเป็นแบรนด์ระดับสูงสุดของเครือโรงแรม Starwood ณวันนั้นนะครับแต่มาตอนนี้ Starwood ทั้งเครือเนี่ยถูกเทคโอเวอร์ไปแล้วโดยทาง Marriott นะครับแต่ St. Regis ก็ยังถือเป็นแบรนด์ที่พิเศษมากๆอยู่โรงแรมนี้มีอยู่เพียงแค่ประมาณ50กว่าแห่งทั่วโลกเท่านั้นเองและในแต่ละโลเคชันที่เขาไปตั้งอยู่เนี่ยจะไปตั้งอยู่ในแบบทำเลที่แบบเป็นพรามโลเคชันของในแต่ละเมืองหรือในแต่ละประเทศนั้นๆซึ่งกรุงเทพมหานครก็เช่นกันเราอยู่บนถนนราชดำรินะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันว่า The St. Regis Bangkok แห่งนี้มันเป็นยังไงไปชมกันก่อนที่จะพาไปดูโรงแรมนี้นะครับผมอยากจะพูดถึงโลเคชันของที่นี่ก่อนเพราะว่าเซนต์รีจิสเนี่ยเป็นแบรนด์โรงแรมที่เขาเลือกทำเลที่ตั้งมากๆนะครับในการที่เขาจะคิดว่าจะเอาแบรนด์เนี้ยไปลงอยู่ในเมืองไหนเนี่ยคือเขาจะต้องรีเสิร์ชแล้วว่าตำแหน่งนั้นเนี่ยเป็น best address ของจังหวัดหรือเมืองนั้นๆอย่างในแต่ละประเทศเนี่ยจะมีเซนต์รีจิสอยู่เพียงแค่ไม่เกิน 1-2 โลเคชันเท่านั้นนะครับถือว่า exclusive มากยกเว้นเฉพาะประเทศใหญ่ๆอย่างอเมริกาหรือจีนที่มันจะแบบมีเมืองใหญ่อยู่หลายๆภูมิภาคมันก็อาจจะมีมากกว่า1แห่งนะครับอย่างที่กรุงเทพนี่ก็เช่นกันตอนนี้เราอยู่ตรงถนนราชดำริซึ่งใกล้ๆกันก็คือแยกลาดประสงค์ซึ่งน่าจะเป็นแยกที่สำคัญที่สุดในกรุงเทพนี้แหละแล้วที่อยู่ติดกับตัวโรงแรมเลยคือสถานีรถไฟฟ้าราชดำริแล้วเขามีสกายวอล์กเสียบเข้าตึกเป็นของตัวเองถือเป็นเรื่องที่พิเศษมากนะสำหรับโรงแรมในกรุงเทพและฝั่งตรงข้ามของตัวโรงแรมเนี่ยคือที่ตั้งของ RBSC ซึ่งจะเป็นเหมือนกับสนามกีฬาขนาดใหญ่ใจกลางเมืองซึ่งเป็นวิวที่สวยมากๆของตัวโรงแรมเวลาเรามองออกมาจากตึกเนี่ยจะมองเห็นวิวของ RBSC ที่สวยมากๆเลยนะครับตรงบริเวณชั้นล่างเนี่ยเวลาเราเข้าโรงแรมมานะครับตรงนี้จะยังไม่ใช่ส่วนของล็อบบี้นะครับจะเป็นเหมือนกับโถงต้อนรับเป็นส่วนของคอนเซียร์เฉยๆนะฮะที่เขาจะเป็นจุดดรอปออฟอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของร้านอาหารชื่อดัง2ร้านหนึ่งคือร้านซูมานะครับซูมาจะเป็นอาหารญี่ปุ่นสไตล์แบบฟิวชั่นเป็นแบรนด์ที่มาจากประเทศอังกฤษนะครับตอนที่เขาอยู่อังกฤษก็คือโด่งดังได้รับความนิยมมากๆอยู่แล้วก็มาเปิดที่เมืองไทยที่สาขาแรกที่โรงแรมเซนต์รีจิสแห่งนี้นะครับก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันอาหารอร่อยมากส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นร้านที่เพิ่งมานะครับร้านนี้คือ Ignif Bangkok นะครับ Ignif นี่จะเป็นอาหารยุโรปสไตล์โมเดิร์นนะเขาเพิ่งจะได้มิชลินสตาร์1ดาวไปในปีล่าสุดนะครับแล้วก็เราทำการถ่ายรีวิวไปเรียบร้อยแล้วในช่องกินข้าวกับบูมนะฮะก็สามารถตามไปดูได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับต่อมานะครับขึ้นมาที่ชั้น12นะครับเปิดประตูออกจากลิฟต์มาปุ๊บเราจะเจอกับ lounge ก่อนเลยตรงนี้เขาจะเรียกว่า The Drawing Room แล้วก็ The St. Regis Bar นะครับซึ่งจะเป็นเหมือนกับบาร์เครื่องดื่มที่เรามานั่งพักผ่อนจิบ afternoon tea กันตรงนี้ส่วนแขกที่เวลามาเช็คอินเนี่ยเขาจะใช้พื้นที่ของเคาน์เตอร์รีเซพชันด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็ติดกับเคาน์เตอร์รีเซพชันจะเป็นร้านอาหารหลักของตัวโรงแรมที่ชื่อว่า View นะครับซึ่งตามชื่อเลยร้านนี้เราจะนั่งทานข้าวแล้วมองเห็นวิวของตัวสนาม RBSC ที่สวยงามได้นะครับแล้วก็ร้านนี้เขาก็จะเสิร์ฟพวกอาหารเช้าของตัวโรงแรมแล้วก็จะเป็นร้านอาหารหลักที่เป็น all day dining ด้วยนะครับและก่อนที่จะไปดูส่วนอื่นๆนะครับอยากจะพูดถึงสปอนเซอร์ของคลิปนี้ก่อนนะครับนั่นก็คือบัตรเครดิต Mastercard World และบัตรเครดิต Mastercard World Elite นะครับซึ่งจะเป็นบัตรเทียร์สูงสุดจากทาง Mastercard ที่จะมามอบสิทธิพิเศษส่วนลดต่างๆที่จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทุกๆด้านของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นอาหารท่องเที่ยวกีฬาช้อปปิ้งหรือความบันเทิงต่างๆซึ่งถ้าเกิดใครที่เป็นสายอาหารแบบผมนะฮะเมื่อเราถือบัตรนี้เราจะได้สิทธิ์ในการมารับประทานอาหารหรือ afternoon tea ในราคาพิเศษที่โรงแรมชั้นนำต่างๆที่ร่วมรายการด้วยนะครับซึ่งก็รวมถึงห้องอาหารวิว The Drawing Room The St. Regis Bar ที่โรงแรม St. Regis Bangkok แห่งนี้ด้วยนะครับและนอกจากนี้เขาจะมีโปรแกรมที่เรียกว่า One Dines Free นะครับก็คือเมื่อเราทำการจองร้านอาหารผ่าน www.onedinesfree.com นะครับแล้วใช้บัตร Mastercard เราก็จะได้รับเมนูจานหลักฟรี1เมนูนะครับกับร้านอาหารที่ร่วมรายการยังไงก็สามารถตรวจสอบสิทธิประโยชน์และเงื่อนไขต่างๆได้จากลิงก์ที่เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับเปิดโลกใหม่ที่ประเมินค่าไม่ได้กับบัตรเครดิต Mastercard World และบัตรเครดิต Mastercard World Elite ขอบคุณที่สนับสนุนคลิปนี้นะครับตัว Facility โรงแรมเนี่ยยังเหลืออีกนิดหน่อยนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น15นะครับ
ตรงนี้จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำ outdoor แล้วก็จะมีห้องออกกำลังกายที่เป็นห้องฟิตเนสขนาดใหญ่ด้วยนะครับแต่ที่ผมอยากจะพามาดูจริงๆคือตัวสปาของเขานะครับซึ่งเขาทำแบบตั้งใจทำมากเลยน่าใช้มากอันนี้เขาจะเป็นแบรนด์สปาที่เขาชื่อว่า Clinique La Prairie นะครับเป็นแบรนด์มาจากสวิตเซอร์แลนด์อันนี้มันจะไม่ได้เป็นแค่สปาคือจะเป็น wellness center แบบครบวงจรเลยนะมีทั้งส่วนของ aesthetic ก็คือความงามแล้วก็ส่วนของ holistic ที่เป็นแบบพวกสปาพวก relaxation ด้วยคนที่เป็นแขกโรงแรมก็สามารถลงมาใช้ facility ตรงนี้ได้พวกแบบhydrotherapy สตีมซาวน่าอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ของโรงแรมนี้เลย facility โรงแรมจะหมดแค่ประมาณนี้และเดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นไปดูห้องกันต่อมานะฮะเราจะพาไปดูห้องพักของตัวโรงแรมนี้กันบ้างก็ในโรงแรมนี้จะมีห้องพักอยู่ทั้งหมด228ยูนิตนะครับแล้วก็ห้องไซส์เริ่มต้นที่เป็นห้องดีลักซ์เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณสักคืนละ 8,000 กว่าบาทสำหรับห้อง45ตารางเมตรแต่ห้องที่เราจะพามาดูห้องนี้เป็นห้องที่ชื่อว่า Caroline Astor Suite นะครับเป็นห้องสวีทขนาด90ตารางเมตรราคาต่อคืนอยู่ประมาณคืนละ 20,000 กว่าบาทแล้วก็เขาบอกว่าเป็นห้องที่ป๊อปปูล่าที่สุดในหมู่นักท่องเที่ยวคนไทยด้วยนะครับเดินเข้ามาในห้องนี้มันจะเป็นโซนของพื้นที่ living area ตรงนี้ก่อนนะครับฟังก์ชันตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากหรอกทุกคนโซฟากินข้าวโต๊ะทำงานนะครับแต่อยากจะให้ดูการตกแต่งว่าของเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบไทยคอนเทมพอรารีนะครับเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆมันจะดูแบบมีความคลาสสิกหน่อยเป็นแฟชั่นของการตกแต่งในยุคประมาณสัก10 ปีที่แล้วอ่ะเดินข้ามมาฝั่งนี้จะเป็นโซนของห้องนอนบ้างนะครับซึ่งไฮไลท์จริงๆของห้องนี้มันคือเรื่องวิวทุกคนห้องนี้มันเป็นห้องมุมใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันจะได้ผนังกระจกเข้ามุมแบบนี้เลยนะครับมองเห็นวิวแบบกว้างๆ180องศาเลยด้านหลังของเราตรงนู้นจะเป็นแยกลาดประสงค์ที่จะมองเห็นแบบโซนเซ็นทรัลเวิลด์อะไรแบบนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวใหญ่ๆของ RBSC นะครับ Royal Sport Club ที่มันจะเป็นวิวที่สวยงามของที่นี่อยากจะพูดถึงผนังกระจกอันนี้นิดนึงนะครับโครงสร้างแบบนี้มันเป็นโครงสร้างที่เรียกว่า curtain wall ซึ่งมันเป็นการสถาปัตย์ที่ใช้ต้นทุนสูงนะในการสร้างแล้วมันมีอยู่ไม่กี่ตึกหรอกในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยที่เขาจะทำเป็นแบบนี้นะครับข้อดีของมันก็คือมันจะได้เป็นเหมือนกับผนังกระจกตลอดแนวใหญ่ๆเลยนะครับมันจะไม่มีเสาอันใหญ่ๆทำให้เราสามารถมองเห็นวิวได้แบบสะใจมากขึ้นเต็มตามากขึ้นนะครับแล้วสมมุติว่าเราเดินข้ามมาจากห้องนอนมายังห้องน้ำเนี่ยเราจะเห็นว่าวิวเนี่ยมันต่อเนื่องกันมาเลยนะครับเพราะว่าตัวผนังเนี่ยมันเป็นแนวผนังที่มันต่อเนื่องกันมานะครับมันก็จะได้ประสบการณ์ที่มันแบบพิเศษขึ้นมามากกว่าแล้วตรงที่อยู่ติดกับหน้าต่างตรงนี้เขาก็จะวางเป็นอ่างอาบน้ำแบบ freestanding bathtub วางไว้ตรงกลางแบบนี้เพื่อให้เรานอนแช่น้ำแล้วก็มองเห็นวิวสวยๆซึ่งอยากจะบอกว่าดีไซน์ของตัวอ่างอาบน้ำแบบนี้สมัยนี้เราก็เห็นเยอะแล้วใช่ไหมแต่อยากจะบอกว่า10 ปีที่แล้วนี่การทำอ่างอาบน้ำแบบนี้นี่ไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับดังนั้นโรงแรมนี้ก็ถือว่าเป็นโรงแรมแรกๆที่ใช้ดีไซน์แบบนี้ต่อมานะครับเราจะพาไปดูห้องพักที่พิเศษที่สุดของโรงแรมนี้นะครับห้องนี้คือห้อง Royal Suite นะครับเป็นห้องขนาด250ตารางเมตรตั้งอยู่บนชั้น24ของตัวตึกนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวโรงแรมของที่เนี่ยเขาจะสุดอยู่ที่ชั้น24นะส่วนเกินกว่านี้ขึ้นไปอยู่เหนือหัวเราเนี่ยมันจะเป็นโซนของ Resident ที่เป็นพวกคอนโดมิเนียมแล้วก็ห้องนี้นอนได้2คนนะเป็นห้อง one bedroom ราคาห้องพักต่อคืนอยู่ที่คืนละ 120,000 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่สูงมากทีเดียวสำหรับห้องพัก1คืนนะทุกคนเริ่มจากตรงกลางนี้ก่อนนะครับเวลาเราเปิดประตูเข้าห้องมาปุ๊บเราจะเจอกับโถงขนาดใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับพื้นที่เหมือนกับ living area ที่มันรวมหลายๆฟังก์ชันเข้าด้วยกันอย่างตรงกลางตรงนี้จะเป็นส่วนของโซฟานั่งดูทีวีซึ่งดูทีวีได้เป็น10คนเลยทุกคนพาเพื่อนมาปาร์ตี้ในห้องนี้ได้แบบสบายบือนะฮะแล้วก็เดินถัดมาตรงนี้อีกหน่อยนึงเนี่ยก็จะเป็นห้อง working room นะครับห้อง working room เนี่ยจะเป็นเหมือนกับห้องทำงานเล็กๆอยู่ภายในยูนิตของเราเผื่อบางทีเรามาพักผ่อนนะแต่ว่าเราอาจจะอยากแบบวิดีโอคอลคุยกับหุ้นส่วนเราแป๊บนึงอะไรเงี้ยเราสามารถใช้ห้องนี้ในการแบบคุยงานแป๊บนึงได้แล้วเดินถัดมาทางฝั่งนี้อีกหน่อยนึงจะเป็นโซนของโต๊ะกินข้าวแล้วอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาด8ที่นั่งนะครับแต่ความจริงเขาใส่เก้าอี้มาหลวมๆจะนั่ง12คนก็น่าจะนั่งได้นะครับโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยมันก็จะแบบอยู่ในพื้นที่โซนเดียวกันกับ living เลยมันเดินไปเดินมาหากันได้นะครับและที่อยู่ติดกันตรงนี้จะเป็นส่วนของ pantry แหละซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น pantry เครื่องดื่มเผื่อบางทีเราจะแบบว่าชงเครื่องดื่มอะไรตรงนี้ก็ใช้พื้นที่ตรงนี้แต่สมมุติว่าจะเตรียมอาหารเนี่ยจะใช้พื้นที่ครัวที่อยู่ด้านในนะครับห้องครัวของห้องนี้ก็คือให้มาใหญ่มากเลยนะทุกคนคือเผื่อบางทีเราพาเพื่อนมาในห้องนี้สั่งรูมเซอร์วิสขึ้นมาเนี่ยแล้วปริมาณอาหารมันเยอะมากเขาจะไว้ห้องนี้ก่อนแล้วค่อยยกมาเสิร์ฟบนโต๊ะอีกทีหนึ่งลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่เขามีบัตเลอร์เซอร์วิสให้กับทุกๆห้องของโรงแรมเลยนะ
คืออันนี้เป็นเรื่องพิเศษเพราะว่าปกติ Butler Service มักจะเก็บไว้ให้สำหรับแขกที่เข้าพักในห้องเทียร์สูงเท่านั้นแต่สำหรับที่นี่ก็คือเหมือนกับมี Butler คอยบริการให้กับลูกค้าทุกๆคนเลยเผื่อบางทีเราอยากจะ request อะไรพิเศษก็สามารถบอกเขาได้แล้วก็ Butler เขาจะทำหน้าที่แพ็คกระเป๋ากับอันแพ็คกระเป๋าให้เราด้วยนะคือมาถึงปุ๊บเขาแกะของวางให้ตามที่ต่างๆแล้วพอเราจะกลับบ้านก็รวบเก็บใส่กระเป๋าให้เราด้วยซึ่งเป็นเซอร์วิสที่นานๆก็จะเห็นทีในโรงแรมนะครับข้ามมาอีกด้านหนึ่งนะฮะเราจะพาไปดูฝั่งที่เป็นโซนห้องนอนของยูนิตนี้กันบ้างนะครับซึ่งจะเริ่มต้นหลังประตูบานนี้นะครับเปิดประตูเข้าไปปุ๊บนี่เราจะมาพบกับทางเดินเข้าห้องนอนก่อนนะครับซึ่งตรงนี้จะมีทางแยกอยากจะให้ดูห้องนี้ก่อนห้องนี้เป็นห้องที่เหลือกินเหลือใช้มากเลยนี่คือห้องวางกระเป๋านะครับไม่มีอะไรเลยเดินเข้ามาปุ๊บเป็นห้องสี่เหลี่ยมสำหรับวางกระเป๋าเปิดหยิบของอะไรอย่างเงี้ยพื้นที่ห้องอยู่ต้องเหลือมากเลยนึกออกว่าถึงจะสามารถมีห้องแบบนี้ได้นะครับตรงนี้เป็นทางเดินไปห้องนอนแต่เรายังไม่พาไปเราพามาฝั่งนี้ก่อนตรงนี้จะเป็นส่วนของ walk-in closetซึ่งเปิดเข้ามาปุ๊บก็จะมีตู้เสื้อผ้าวางอยู่2ฝั่งแบบนี้พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าก็สามารถวางเสื้อผ้าได้ระดับหนึ่งแล้วเดินเข้ามาทางด้านในตรงนี้จะมีโต๊ะแต่งตัวนะฮะที่สามารถแบบนั่งแต่งตัวแต่งหน้ากันตรงนี้ได้แล้วจะมาถึงฟีเจอร์ที่เป็นไฮไลท์สำคัญของยูนิตนี้และนั่นก็คือห้องน้ำของเขานั่นเองนะครับห้องน้ำของที่นี่เป็นห้องน้ำที่ใหญ่มากเลยทุกคนแล้วมีผนังกระจกตลอดแนวที่สามารถมองออกไปเห็นวิวสวยๆข้างนอกได้นะครับมีอ่างล้างหน้าเป็นเคาน์เตอร์แยกนะฮะเป็น his and her อยู่2ฝั่งนะครับจะสังเกตอีกนิดนึงนะครับคือตัวเคาน์เตอร์เนี่ยจะมีการเซตแบ็กจากผนังออกมานะครับเพื่อให้เราสามารถมองเห็นวิวได้มันชัดเจนมากขึ้นส่วนตรงกลางตรงนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำแบบเดียวกับยูนิตที่แล้วนะครับฝั่งนี้เป็นชาวเวอร์บ็อกก็ยังทำเป็นแบบเซ็กซี่บาร์ให้เราสามารถอาบน้ำแล้วก็มองเห็นวิวข้างนอกได้ด้วยนะครับและอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่พิเศษมากเลยสำหรับห้องน้ำห้องนี้นะครับนั่นคือสตรีมรูมคือมีห้องอบไอน้ำอยู่ภายในยูนิตของตัวเองนะครับซึ่งมีไม่กี่โรงแรมนะที่จะมีแบบนี้นะครับและสุดท้ายตรงนี้จะเป็นทางเข้าไปยังส่วนของห้องนอนตัวห้องนอนเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วหลักๆก็คือเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ธรรมดามีทีวีอยู่ปลายเตียงนะครับแต่สำคัญก็คือเขาอยากให้เรานอนดูวิวนะครับเขาจะอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นวิวที่สวยที่สุดของห้องเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้อง Royal Suite ของ The St. Regis Bangkok นะครับโอเคครับทุกคนจบเรียบร้อยสำหรับการพาทัวร์ The St. Regis Bangkok นะครับที่นี่ถือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์โรงแรมที่พิเศษมากๆของเครือ Marriott เลยนะครับสำหรับที่นี่นะสิ่งที่ผมชอบอย่างแรกคือผมชอบหน้าตาของตัวตึกที่นี่เป็นอีกหนึ่งตึกที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยมากบนถนนราชดำริเลยส่วนสไตล์การตกแต่งภายในเนี่ยผมมองว่าที่เนี่ยเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นโรงแรมที่เวลาเปิดตัวมาแล้วดูหรูหราไฮโซมากเลยนะด้วยสไตล์ที่มันเป็นสไตล์ของคลาสสิกของเขาแต่ว่ามาถึงณวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าสไตล์นี้มันเริ่มที่จะอัปเดตแล้วแต่อย่างไรก็ดีนี่คือความตั้งใจที่เขาจะคงความคลาสสิกแบบนี้เอาไว้ในสไตล์ของเขานั่นเองนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่เขามีแต่คนอื่นไม่มีคือโลเคชันกับวิวคือตรงนี้มันอยู่ในตำแหน่งที่แบบอาจจะเรียกได้ว่าดีที่สุดบนถนนราชดำริก็ได้นะคืออยู่ติดกับรถไฟฟ้าแบบนี้เลยแถมมองเห็นวิวของสนามม้า RBSC ด้วยนะครับซึ่งเป็นวิวที่สำคัญมากของที่นี่เราจะสังเกตว่าการออกแบบทั้งหมด Facility ทุกอย่างเนี่ยจะพยายามเกาะติดอยู่กับวิวนี้เพื่อให้เราเนี่ยมองเห็นมันได้ชัดเจนที่สุดก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับ The St. Regis Bangkok นะฮะแบรนด์โรงแรมที่เป็นแบรนด์ตัวท็อปสุดของ Starwood ในอดีตและเป็นของ Marriott ในปัจจุบันนะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้นะเราจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับที่จะพาไปดูห้อง Penthouse ที่อยู่ชั้นบนสุดของตัวโรงแรมแห่งนี้นะครับเป็นห้องระดับหลายร้อยล้านเลยนะทุกคนฝากกด subscribe เอาไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับแล้วก็ฝากขอบคุณสปอนเซอร์ของคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะบัตรเครดิต Mastercard World และบัตรเครดิต Mastercard World Elite นะครับบัตรเครดิตเทียร์สูงสุดของทาง Mastercard ที่จะมามอบประสบการณ์ที่พิเศษสุดให้กับทุกไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับก็ใครสนใจอยากรู้เงื่อนไขเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูในลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับผมวันนี้บูมธลิตขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบาย